ต้นกับตีนปลายครับคู่นี้4 ล้อกับแก้วอ่อนนะครับพันปลาเกิดเที่ยงแล้วนะครับเอาไปพันปลาไปแล้วนะครับก่อนนะครับคู่ที่20นะครับน้องน้ำแข็งใบคู่ที่20ครับน้องน้ำแข็งใบเย็นล่มไก่บีนะครับอยู่แดงแล้วก็นะครับป่าอ้วนปลายเทียนระบีอยู่น้ำเงินถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ตอนนี้แดงมารอแล้วครับแดงก็คือน้องน้ำแข็งเย็นล่มไก่บีบอกว่าใครแข่งกันเนี่ยก็ต้องบอกชื่อเต็มนะแต่ว่าเวลาพักแล้วก็จะเอาชื่อรอบบอกเพราะว่ามันบอกให้ทันทีนะข้างในไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าทุกชาวบ้านแข่งไม่ได้แน่นะครับข้างในนี่ไม่นับว่าข้างนอกสนามข้างในสนาม